มันหมดตัวไปหน่อยโอ้แซ่บๆเหมือนกันเนาะใส่กับตังไทยเนี่ยว่าเขาคักเลยเนาะเขากันมันหมอลำกับกันทำด้วยกันมันมีแต่ผักบุ้งงาพี่น้องผักบุ้งตลาดก็มีสุดยอดเลยพี่น้องเมนูกับแกมใครอยู่ตัวพี่น้องบ่ใครบอกตัวมันใครมันไปแซ่บพี่น้องยืนกินข้าวตัวนี้ใหญ่กว่าหมูพี่น้องแต่ว่าไข่หน่อยกว่าหมูเนี่ยหน่อยๆก็ยังเต็มพิกัดวันนี้ย่างไก่คุณน้องก็ยังกระเจ้าย่างไก่พี่น้องนี่แต่แบบนี้เลยเป็นตัวแซ่บนี่คืออยากได้จัดตัวนั้นมาล่ะจดจัดกันพี่น้อง
พี่น้องก็ว่าอยู่ปลาหมึกตัวมันใช้เลือกยังไงบ้างพวกตัวเล็กคนเอาปองแป้งตัวนั้นแหละพี่น้องแต่ตัวเล็กจิกไว้พวกนั้นต้องตัวอ้วนยังดอกนี่2 โลหางมันนี่ใครปองตัวนั้นแหละพี่น้องตัดตรงนี้ครับใครอยู่ตัวเดียวโอ้ยกดจานทักพี่น้องเลยผมมีคำบรรยายเลยกับยำคักขนาดมาเก็บแต่มาแล้วเก็บกระเทียมมันไหนบุ้ยเนาะน้ำตาไหลเผาเลยมาได้แล้วมาได้แล้วจำชื่อคุยมาได้เหมือนกันเป็ดกระเทียมนี่คักไปยังไงเราบอกไปดูหน่อยนะจะลงกับปุ๋ยเนาะ
3 ลูกครึ่งพี่น้องที่แรกก็ว่าที่ บ่งอนดอกไม่ค่าไปจะขายหลายคนบอกว่าพอแล้วเอาอีกก่อนเอาสดไปเลยพี่น้องเป็ดคักเลยจริงไหม